พี่มาทางไหนทางนี้เห็นบ่มาเส้นตรงครับกับรถคันนี้จอดไฟแดงบ่รถคันนี้จอดอยู่ครับแต่ว่าจอดอยู่ไฟแดงเขียวพอดีอ๋อพี่เนาะมาไม่เห็นใช่ไหมล่ะมาไม่เห็นสูดท้ายพอดีเต็มเลยครับพี่ไม่เจ็บเนาะไม่ครับก็มีแค่หน้าโอ้ครับ